ไปฝากป้าปูเลยฟ้าพี่ดาหาเพชรฟ้าพี่ดาหาเพชรดูน้องเย็นด้วยอย่าหายตัวแม่หนูไม่ได้อะไรเลยเอาเธอก็อยู่ถอยไปหน่อยนี่แม่หนูได้คนเดียวเหรอเพชรเยอะแยะเลยใส่เข้าตูดนะ